สวัสดีครับเพื่อนตอนนี้นะครับตีมาเที่ยวเพิ่มเติมนี่เดี๋ยวจะพาเขาแบบฉายแสงนะครับเป็นแบบว่าอันนี้ให้เข้ากับเข้าไม่เป็นไรกล้องหน้าถ่ายมันจะมืดๆหน่อยนี่นะครับเดี๋ยวต่อไปติจะแพลนเป็นแบบเราไปเที่ยวกันบ้างละนี่ครับอันนี้ตรงนี้เป็นตรงกลางนะครับเราก็จะมีให้เราดูว่ามีปลาตะกรบอันนี้คือปลาตะกรบที่ว่ายมาแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับเขาก็จะจัดเป็นโซนล้อมแล้วก็มีเดินไปเรื่อยๆด้วยเฮ้ยสวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีโลโก้ไหมแท้นี่ว่าเนี่ยมันมีตายได้เห็นปะนี่นะครับน้องสวยไหมวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพากินคนที่ไหนล่ะตัวกันนิดนึงใครเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่องแมนนะครับอะไรเราไม่ได้ไลฟ์สดสวยอ่ะคือจริงๆอ่ะอีเนี่ยมันต้องเป็นตากล้องให้ฉันแต่สลับแล้วฉันต้องเป็นตากล้องเฮ้ยมันลึกจังวะพอเรากลัวมันเหมือนมันจะโผล่ออกมานี่น้องๆตอนนี้นะครับติต้องเป็นคนถือกล้องเองนะครับตากล้องมันมัวแบบเฮ้ยทำไมมันดูลึกจังวะอ๋อรู้แล้วมันเป็นอุโมงค์นี่ไงมันเป็นที่ทางทีมงานเมอร์เมดสตาร์อุ้ยใช่เหรอไม่ใช่อันนี้เหรอพี่ไว้อันนี้เหรอโหลึกประมาณ5 เมตร 6 เมตรแล้วปลาก็อยู่อย่างเงี้ยเหรอปลาอยู่อย่างนี้เลยตายแล้วไปติดเพื่อนกันเล่นกันหมดแล้วจับแต่ว่ามันอยู่มันเฮ้ยมันเนี่ยติดูติก็เห็นว่ามันใหญ่นะใหญ่มากเลยตัวจริงใหญ่กว่านี้นี่มันโอ้โหวันนี้แล้วจะเป็นตัวใหญ่ที่นั่งได้อะไรตัวใหญ่ที่ออกมาโชว์อันนี้คือจะอยู่ข้างไปดูข้างอ๋อปลาใหญ่มากอ่ะนี่ข้างบนนะครับไปอ๋ออันนี้เป็นเวลานั่งรอดูโชว์นะครับเหมือนเป็นแบบเป็นโรงหนังเลยอ่ะแต่เป็นโรงหนังสดมากมีความอินกับทะเลมาทะเลก็เข้าพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ด้วยนะครับความอุดมสมบูรณ์ของทะเลไทยสวยมากอย่าดีกว่าอย่าลืมอนุรักษ์สัตว์ในท้องทะเลด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูอย่าลืมกดติดตามความสนุกแบบเงือกที่ปุ่มด้านล่างนี้และกดปุ่มกระดิ่งฟุ้งฟริ้งกรุ้งกริ้งด้านล่างด้วยดูคลิปสนุกต่อไปกดตรงนี้ดูคลิปล่าสุดตรงนี้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณครับ